ทักทายจากบริสเบนประเทศออสเตรเลียนะคะทุกคนไม่กี่วันก่อนพายุเข้านะคะเราก็เลยได้นำของเก็บเข้าบ้านไปหมดนะคะในวันนี้พายุผ่านพ้นไปแล้วนะคะตะวันก็เลยได้เลิกนำของออกมาวางไว้ที่ระเบียงเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นพวกต้นไม้กรีนเฮาส์ของพวกต้นกระบองเพชรของตะวันนะคะวันนี้วันจันทร์แต่ว่าตะวันไม่ได้ทำงานนะคะปกติทำงานแค่วันอังคารถึงวันเสาร์แล้วก็หยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำต้นไม้กันหน่อยนะคะเพราะว่าน้องๆอยู่ในบ้าน1 อาทิตย์เต็มๆเลยค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ